จังไดเฮาก็มีวันสุดท้ายคือตายเหมือนกันแต่เฮาบ่ฝึกตนเองไว้เตรียมตัวตายเตรียมตัวตายเตรียมใจตายก่อนที่มันสิตายจริงแล้วเฮาสิบ่มีที่พึ่งเด้คนเฮาคนทั้งโลกคนที่บ่มีธรรมะเขาจะคิดถึงลูกหลานเขาจะคิดถึงทรัพย์สมบัติเขาคิดถึงบ้านเขาที่มีอยู่คิดถึงรถคิดถึงเงินคิดถึงทองคิดถึงกิจการงานแล้วก็บังคับให้ลูกเต้าหลานไปแล้วก็โวยวายฟุ้งไฟนะหรือโกรธคนนั้นเกลียดคนนี้บ่พอใจนั่นนี่แต่สุดท้ายแล้วก็ตายด้วยความโวยวายฟุ้งไฟจิตบ่สงบตายแล้วมันบ่แม่นแล้วตายแล้วบ่แม่นแล้วเลยตัวพาเกิดพาตายกับตัวจิตนี่จิตติดที่ไหนก็ย่อมไปเกิดที่นั่นหมายถึงจิตมีที่ตั้งคือมันคิดถึงมันเองคิดกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตกันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าทีนี้มันไปรู้มันไปจำเอาบ้านหลังนั้นเอาท่องเอาเงินที่ฝากฝังไว้หรือหวงไว้จังซี่มันก็เลยไปคิดถึงเลยว่าจิตมีที่ตั้งก็หมายถึงคิดถึงสัญญาเก่าๆที่ตัวของมีไว้แหละแล้วก็คิดนึกปรุงแต่งไปก็เกิดอารมณ์มีความพอใจและบ่พอใจมันมีอารมณ์เกิดคือบ่เกิดพอดีใจขาดกับมีที่ตั้งที่หมายคตินิมิตมื้อนี้ก็เกิดขึ้นสำหรับคนที่บ่มีธรรมบ่ฝึกหัดนะบ่ฝึกหัดนั่นแหละก็ตายด้วยความโกรธนรกเลยโลกเปรตเลยก็อยู่ในโลกนรกอันเดียวกันนั่นแหละหลงอวดอ้างนั่นนี่สัตว์เดรัจฉานหรือคิดแม่นบ่อวดอ้างก็สร้างคิดนึกกังวลแต่บ่แม่นบาปอันรุนแรงเกี่ยวกับปลูกยางบ่ทันแล้วหว่านข้าวน้ำหน้าบ่ทันได้แล้วพวกมีโรงงานแน่ด้วยก็เฮ็ดโรงงานบ่ทันได้แล้วติดต่อคนนี้พันใดๆเดรัจฉานผมนั่นแหละแม่นเฮาสิจัดพิธีศพใหญ่โตเพียงใดก็ตามสวดศพอยู่100 วันก็ตามมันบ่ได้ไปเด้อเพราะหยังใจขาดปุ๊บจิตมีที่ตั้งเมื่อมีที่ตั้งมีที่คิดถึงความคิดปรุงแต่งอย่างใดอยากเป็นเกิดขึ้นแล้วอารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็ไปสู่ภพนั้นๆภพเป็นดังพื้นนานหมายถึงที่จะไปเกิดนั่นแหละคืออารมณ์นั่นแหละอารมณ์ก็มีสึกพอใจก็บ่พอใจนั่นแหละจังหวะมันไปเฉยเลยมันไปละถ้าเป็นสันนรกกับอุบัติขึ้นเลยเป็นอุปาติกะเกิดขึ้นอุปาติคืออุบัติขึ้นโตใหญ่ขึ้นเลยทันทีเปรตก็ใหญ่ขึ้นเลยทันทีนั่นแหละแต่เป็นเทวดาก็ใหญ่ขึ้นเลยทันทีเหมือนกันพวกนึกถึงท่านแน่นึกถึงท่านนึกถึงบุญกุศลนึกถึงสิ่งที่เคยสอนเราผู้อื่นนึกถึงพระพุทธเจ้าธรรมสงฆ์พวกนี้นึกถึงมันก็ไปเกิดเลยเหมือนกันพวกอยู่ข้างบ้านจัดงานศพคนตายจัดงานศพคนตายจะเข้าใจว่าเพิ่นไปดีแล้วไปสวรรค์แล้วหรือพากันเบาเล่นว่าหัวไปที่ชอบมันแต่คนตายจริงก็เจ็บจริงนั่นแหละอันพวกบ่มีที่พึ่งนะนั่นแหละแต่ว่าพวกเขาให้ฝึกตนเองเอาไว้ให้ตายจากทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แต่ว่าในขณะที่มีอยู่ก็ใส่มันเป็นแค่ว่าประคองชีวิตในความเป็นอยู่ให้บ่เดือดร้อนประคองชีวิตกับสมบัติที่มีอยู่ประคองกันไปพอสิ่งเหล่านี้เป็นแค่เครื่องอาศัยอาหารยารักษาโรคเครื่องห่มและกับที่อยู่อาศัยกิจการงานมันแต่อยู่ในเครื่องที่อยู่อาศัยนั่นแหละเครื่องอาศัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยคนที่จัดงานศพมันจะสิบวชจูงเท่าไรก็สั่งคนตายมันไปแล้วจิตตรงนั้นก็ไปแล้วบ่ได้มีผลอย่างเด้แต่ว่ากับบ่มีใดกับบ่มีเสียหรอกถ้าสิเว้าเรื่องภายในเว้าเรื่องบุญหรือบาปถ้าเว้าเรื่องเสียก็เสียซ่องหลายขึ้นเท่านั้นแหละอันบวชจูงหลายๆหรือจัดงานนานๆก็ดีแต่ว่าบ่มีผลกับคนตายอาจจะมีผลกับคนเป็นนะก็บ่ว่าอันนี้บ่อยาก
บ่อยากตัดสินว่าผิดถูกบ่อยากตัดสินว่าบุญบาปบ่อยากตัดสินเพราะคนบวชก็บ่ได้ตั้งใจบวชบ่ได้ตั้งใจอุทิศบ่ได้ตั้งใจหยังปานใดอีกจังนึงว่าถึงคนตายมันก็ตายมันก็เกิดแล้วแต่ขาดปึ๊บปฏิสนธิแห่งวิญญาณปฏิสนธิก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานกับในท้องของที่เกิดโดยไข่โดยเกิดโดยขั้นที่เกิดโดยสังเสชะมันก็ไปเลยได้ที่เกิดโดยโอปาติกะมันก็อุบัติขึ้นเลยโลดเป็นเทวดาก็เป็นขึ้นโลดนรกก็ล่งใหญ่ขึ้นโลดเปรตใหญ่ขึ้นโลดอย่างนั้นอันนี้ ว่าให้เฮาฟังไว้ความรู้แบบนี้มันก็หายากเด้บ่แม่นหาง่ายๆเด้สิมาเว้าเรื่องจังซี่สิ่งเฮาก็นี่ก็คิดเอาเองไปสวรรค์แล้วเฮ้ยไปสวรรค์แนวใดสัวซ้ำน้ำมะเขืออยู่ปานไปก็ดีแล้วก็ผู้ดีเบิ่งพฤติกรรมดีๆอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองก็เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนบ่ให้บ่ด่าเป็นคนบ่หวงของแพงของลูกเล็กเด็กแดงเด็กน้อยหรือญาติพี่น้องอยู่นั่นนี่ก็มีน้ำใจมันก็พอเบิ่งออกคือดอกมันบ่มีญาติมีแย่งอย่างเดียวเลยเพราะว่าสุญญามันแสดงออกทั้งกายและวาจาก็แสดงออกจากใจจริงๆนั่นแหละคนที่หวงเขาหวงของหวงสิ่งหวงไห้หวงหน้าหวงของปลูกของฝังหวงบักม่วงหวงนอไม้หวงบักฮงสารพัดแต่สิหวงมันก็แวดแล้วตายแล้วสิไปสวรรค์บ่แน่นอนวัดบ่เขาพระเจ้าก็ว่านกอีกจักสิเอาจังได๋หรือมันจะว่าไปสวรรค์ยุ่งยากแต่มันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายยุ่งยากแต่มันหาหญ้าม้อยควายหรือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงปูเลี้ยงปลาหรือยุ่งแต่กับการทำมาหากินจนป่วยจนตายจังสิมันจะเอาหยังไปสวรรค์พวกธุรกิจกับยุ่งยากครับธุรกิจแล่นหุ่นแล่นพี่ประซุ่มนั่นประซุ่มนี่สารพัดเดี๋ยวก็ด่าลูกน้องเดี๋ยวก็นั่นนี่แต่คนไม่นำใจมันจะอาชีพการงานใดก็ตามมันเบิ่งออกก็ดอกมักแบ่งปันมักช่วยเหลือแนะนำบ่เยาะเย้ยบ่ถากทางไผบ่รังแกบ่ข่มเหงพวกนี้ยังพ่อเบิ่งได้อยู่ว่าเป็นตะไปดีวัดกับเขาพระเจ้าก็นบบ่ดูถูกดูแค้นผู้ใดยังคนมีน้ำใจกันสิยังเป็นคติทั้งไปที่ดีอยู่นั้นเฮาเบิ่งโดยตาข้างนอกเฮาก็ดีถึงว่าฝึกไว้พอทุกสิ่งทุกอย่างมันออกจากความรู้สึกคือใจของคนคนนั้นความรู้สึกคนที่ใจดีใจงามก็แสดงออกทั้งกายทั้งวาจางามเป็นสั้นว่าคือว่าแหละพวกนั้นบวชจุงมีผลยังบ่มีกับคนตายพอคนตายใจขาดแล้วก็ไปตามนั้นทันทีเลยอาจจะมีผลกับคนเป็นก็ได้อันนี้มีผลกับคนเป็นดีบ่ดียุเขาได้ห่มผ้าแน่เขาได้สู้ผ่าเหลืองยักน้อยพ่อได้เป็นอุปนิสัยเครื่องในหมักง่าแน่หรือเครื่องในผักกาดนั่นแหละนิดๆหน่อยๆดีสำหรับคนเป็นเด้อแต่ว่าดีบ่ดีสำหรับคนเป็นโดยเฉพาะเปรียบเทียบกับเปรียบเทียบสูงโพดอาจจะมีหนึ่งในตอนนี้ก็ได้คือหลวงปู่เยือนเพิ่นก็บวชจูงคนตายซื่อๆเด้แต่ว่าคือว่านั่นแหละของเพิ่นมันเต็มแล้วพอมีผู้อาจารย์หลวงปู่ใหญ่เพิ่นก็บอกภาวนานำเขาไปบ่จักยังแล้วข้างไปภาวนาแล้วมันก็เบิกตำรวจของมันเองนะก็เรียกว่าดีกับคนเป็นนั่นแหละส่วนคนตายก็ที่สุดท้ายอันใดพุทธขึ้นคตินิมิตแปลว่าท่านไปคนที่ชินชาอยู่กับการหาอยู่หากินแบบโกรธเกลียวหรือหลักไปจังสินี่นิสัยจิตนี่ที่เหนียวมันนี่นิสัยจิตใจบดีภาพไฟมันก็เกิดภาพไฟใหม่ภาพหมาลัยภาพโดนไล่ขานั่นเรียกว่าคตินิมิตคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นให้เห็นคติแปลว่าทางไปนั่นแหละทางไปนรกนะเป็นควันเป็นอึบอูเป็นนี่ก้อนไฟไล่หรือมีหมาไล่หรือมีคนแลนไล่ขาเป็นอะไรหนึ่งเป็นไล่แล้วก็ห้องอ้ากไปตอนบ้านตายมันมาแล้ววันนี้แหละเป็นเหมือนภาพหน้านิรบาล
นุ่งผ้าแดงโพกหัวถือดาบมั่งถือหอกมั่งไล่ยังสิห้องไปละตามน้ำบานเขาก็เคยเห็นห้องแบบนั้นน้ำโรงพยาบาลเขาก็เคยเห็นห้องสุดมันมาแล้วดิ้นบันขึ้นเขาเลยผูกทุกตักยันตุ้งตั้งน้ำเตียงเลยน้ำโรงพยาบาลก็ดีส่วนน้ำบานครับเจ้าเป็นอย่างเจ้าเป็นยังไงหลีกทางมันแม่มันมาแล้วคนสิก่อนสิตายพอดีใจขาดสักตาเดือดตาล้านถึงได้บ้านอย่างนะนั่นคือคนบ่มีถ้ำเป็นเครื่องประดับบ่มีถ้ำเป็นน้ำดับไฟในใจของเจ้าของเองสิทุรนทุรายโดยอาการแบบนั้นส่วนคนมีมั่งบ่มีมั่งก็อาศัยตกกระไดพ่อยโจมหรือฟุกกระไดหมายถึงคนมีทำมั่งบ่มีทำมั่งหรือเข้าวัดมั่งบ่เข้าวัดมั่งนั่นสั่นผู้สิต่อใส่ใจจริงๆจังว่าพวกเขามันมีโอกาสเดี๋ยวเขาก็ฝึกให้มันชินเอากันโดยเฉพาะคำว่าตัวถ้ำตัวความจริงของชีวิตเนี่ยคือฟังถ้ำนี่แหละฟังคำแนะนำความจริงของชีวิตระหว่างนี่คือวิธีแห่งการเกิดคนที่เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานคนที่เกิดไปนรกคนที่เกิดไปเป็นเปรตนี่เรียกว่าฟังธรรมคนที่เกิดไปสวรรค์คนที่เกิดพรหมโลกคนที่บ่เกิดอีกนิพพานนี่คือเรียกว่าฟังธรรมเอาไว้แต่เป็นหนทางของเจ้าของเองครับพวกเขานั้นหูแล้วฟังแล้วพยายามที่สิอยู่กับตัวเองมันได้อย่างพวกที่บวชจูงมีผลกับพ้นเป็นบ่ได้มีผลกับพ้นตายเด้อบวชลอยหรือพ้นกับสร้างก็มีผลกับผู้คนบวชนั่นแหละนะแล้วพ้นตายเนี่ยจิตสุดท้ายไปแล้วสวรรค์กับสวรรค์เลยนรกกับนรกเลยหมดก็ดีอยู่ก็ดีสำหรับพ้นเป็นนั่นแหละก็ว่าเล่นหัวก็อาจจะบาปกับบาปเอาพ้นเป็นนั่นแหละบุญกับบุญกับพ้นเป็นนั่นแหละแต่เล่นหัวกันนะแต่ก็มีผลกับพ้นเป็นบ่มีผลกับพ้นตายผลอย่างหนึ่งก็คือเสียซ่องผลเป็นผลเสียนี่ส่วนผลบุญกับได้บุญกับพ้นที่ตั้งใจจริงๆภาวนาก็มีการใส่ส่วนเวลานิดหน่อยบางคนกับได้เลยก็มีอันนี้แต่ว่ามีผลกับพ้นเป็นผลเสียกับเขาพ้นเป็นผลดีกับเป็นคนเป็นส่วนคนตายนั่นเขากระทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเปลี่ยนรูปเป็นร่างเปลี่ยนภพเป็นภูมิตามกรรมที่กระทำไว้อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอย่างหนึ่งบ่เจาะจงไผบอกแต่ละคนเด้อถ้าเฮาหักไผเฮาหักพ่อหักแม่เฮาปู่ย่าตายายเฮาพยายามที่สิแนะนำให้ฟังธรรมซุมื้อนี้มันบ่แล่นไปหาวัดก็ได้ดอกมันมี MP3 มีอย่างนี้แหละมีซีดีหรือมีอย่างอันตัวเสียบแพทได้บลูทูธหรือลำโพงก็เสียบพระเจ้าฟังมาบ่มากก็อยู่จังซั่นแหละเลยว่าเวลาเฮ็ดได้แค่ใดก็เฮ็ดแค่นั้นแหละเฮ็ดได้ตามที่ความสามารถตอนที่แข็งแรงอยู่นั่นไปเว้าธรรมะให้ฟังศูนย์ใส่เฮาซ้ำตัวมันบ่ว่าไร้สาระงมง่ายมันไปหายมันสิได้สแตกหยังอันนั้นอันนี้เนี่ยคู่สิข้างเป็นสั่นเป็นสี่ก็ว่าไปสารพัดนะเฮาเห็นละพวกจังซี่ก็กูเห็นกูตีนนบเอาสิเห็นแล้วบาดสิตายด้วยห้องหรือว่าสั่นจังแม่นหยังมันมาแล้วตีนขี่ปึ้งอยู่นั่นแหละเป็นสั่นแหละมันก็ฮู้ได้โดยการคาดคะเนเอากันยังสิพอถูกว่าอบายแน่นอนเป็นสั่นแล้วมันก็เห็นแล้วก็เห็นลายอยู่ลักษณะนั้นแต่ว่าพวกผู้ใดยังมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือผู้มีพอคุณต่อเฮานะหรือบ่มีก็สร้างดอกเห็นคนเฒ่าคนแก่มาทั้งใดก็ตามดอกพ่อแนะนำได้ก็แนะไปเอาธรรมะเปิดให้ฟังโลดคนมันไปบ่ได้มันหนีบ่ได้ฟังไปฟังมามันอยู่ดอกเพราะว่ามันบ่มีเครื่องคิดถึงถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งสะกิดขึ้นมาปุ๊บอาจจะฟังก็ได้ฟังบ่ฟังมันก็หูมันมีหน้าที่รับเสียงอยู่แล้วเนาะมันไปบ่ได้แหมป่วยนอนสงบนั่นคือห้องก็ไป
เขาบอกน้ำมันเปิดให้บอกกับธรรมะอะไรธรรมะให้ฟังยืนสั่นก็ต้องไปทกเถียงก็ต้องไปเอาใจยังดอกแค่ก็ตายคือเขาแหละจะโอ้กันไรโอ้ก็โอ้ไปตายแหละเอาสิ่งที่มีค่าสูงสุดที่เฮาบ่อาจสามารถเอาให้ได้ก็เอาพระนั่นไปเทศให้ฟังเสียบกันได้ใส่บลูทูธนั่นแหละฟังไปตัวดีบ่ดีได้ดีเด้ได้ดีเด้จักว่าการฟังธรรมณสถานที่ที่มีการสนทนาแสดงธรรมในสถานที่แห่งนั้นจะเป็นมงคลลูกขะเทวดาภูมิเทวดาเขาก็มาฟังนำสถานที่นั้นก็จะเกิดเป็นสถานที่ที่เกิดเป็นมงคลฟังนำดอกมันนั่งคือค่อยๆว่าเรื่องของจิตมันเป็นเรื่องละเอียดพวกนั้นเขาอาจจะเฮ็ดให้สงบลงได้เขาก็ฟังธรรมเฮาไปนำเมื่อสงบลงได้แล้วคนป่วยนั่นก็เกิดความปล่อยตามธรรมเมื่อปล่อยตามธรรมแล้วถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะเฮือกสุดท้ายอาจจะบ่คิดถึงธรรมบ่ทรงกระแสแห่งความคิดไปกับธรรมะแต่ว่าลูกขะหรือภูมิเทวดาที่เขามาฟังกันเขาอาจเตือนสติกันได้เอาพุทโธแม่พุทโธแม่คือพันวาแม่จังสิก็มีพอดีใจสิขาดก็พุทโธพุทโธตายสั่งไปสวรรค์เด้คือแล้วหรือคิดถึงพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งจังสิบอกพุทโธพุทโธพุทโธไปเลยหรือธัมโมหรือสังโฆหรือยังก็ว่าไปนี่ลูกขะหรือภูมิเวลามันมีอยู่ทุกที่อยู่แล้วล่ะเขาก็กระซิบใส่หูนั่นแหละเขาซื้อกันทั้งใจทั้งจิตของเขาเนาะมันก็ไปสวรรค์ได้อย่างที่นาแล้วบางคนบ่เคยเขาวัดกระเสือแต่ว่าก็บ่เคยดูถูกประมาทผู้ใดแต่ก็บ่เคยโหดเหี้ยมอหยังบางคนถึงสิบ่เข้าวัดสิบ่เคยฟังก็ตามแต่ว่าเป็นคนมีน้ำใจโดยอุปนิสัยกับของเองเห็นผู้นั้นผู้นี้ขอนั่นขอนี่เอาอันใดให้ได้ก็ให้ไปหรือเป็นคนที่มีน้ำใจมักแบ่งปันนั่นแหละพอตาฟังปุ๊บจิตกลับเข้ามาทันทีเลยจับปั๊บก็ใส่กระแสเสียงธรรมจับปั๊บระลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยตามเพิ่นที่สอนนั่นแหละคือว่าธรรมเพิ่นสิแสดงแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็เป็นทุกข์ความพลาดพลาดจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์อยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์สุดท้ายแล้วความตายก็เป็นทุกข์นะทุกข์ย่อมเกิดแก่บุคคลผู้เกิดแล้วทุกข์ย่อมเกิดแก่บุคคลผู้มีตัณหาคือความอยากในดังใจตัวเองบุคคลผู้ใดทำใจให้เป็นกลางผู้นั้นจะเป็นผู้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงจึงเป็นแสดงไปคนที่คอยตามถ้าเฮาบ่คิดมีความหวังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในความอยากได้สิ่งนั้นอยากเป็นสิ่งนี้เฮาก็บ่มีมองไปเกาะเฮาก็บ่มีเสื้อแห่งทุกข์เกิดหน้านี่คิดไปนำก็ได้บางที่ฟังไปแล้วนิ่งจิตฟังธรรมเองเป็นสติรู้อยู่กับลมใจขาดตายไปนิพพานเลยพุ่นเด้มันบ่แม่นธรรมดาเด้นั่นแหละจึงบอกว่าเฮาหักไผรักเคารพบูชามารดาบิดาปู่ย่าตายายเป็นต้นหรือคู่สามีภรรยารักเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันกันแนะนำกันพากันมาฟังถ้ามันแข็งแรงดีอยู่แล้วก็พากันเข้ามาฟังด้วยตัวเองมาหาสถานที่หรือมาบ่ได้ผู้หนึ่งมาบ่ได้ก็เอาแฟนใดเอานั่นนี่ตั้งสื่อแนวอื่นแพงๆก็ยังสื่อว่าสื่อสำนีมันยังสื่อบ่ได้200-300เนาะให้กันก็ผัวกับเมียก็จูงกันเข้าวัดจูงกันฟังธรรมพากันฝึกหัดปฏิบัติธรรมเป็นการเป็นเวลามั่งวันศีลวันพระมั่ง8 ค่ำ 15 ค่ำเดือนหนึ่งมี4 เทื่อจังซี่ก็เข้ามาคอยฝึกหัดดัดตนเองไปเรื่อยมันก็ได้พอเปรียบพอเทียบหักลูกกับพาลูกเข้ามาหักหลานพาหลานเข้ามาหมู่พวกถ้าหักกันก็เอาธรรมะเลยบ่มีสิ่งใดสิ่งนี้ค่ายิ่งกว่าสิ่งนี้หรอกพระเจ้าพิมพิสารก็ยังเขียนธรรมะคำสอนพระเจ้าโดยโพธิปัจจยธรรม37 อย่าง37 หมวด37 อาการพร้อมกับคำอธิบายสติปัฏฐาน4เพิ่นก็เขียนกายเวทนาจิตเป็นผู้มีสติระลึกรู้อยู่ในกายลมหายใจนั่นแหละคือกายในกายอันหนึ่ง
เมื่อเข้าสู่ลมหายใจประคองเอาไว้มีวิตกวิจารเรียกว่าเวทนาคือความรู้สึกต่างๆอาการปิติเกิดขึ้นแล้วนั่นแหละคือเวทนาในเวทนาคือความรู้สึกที่เป็นอุเบกขาอันหนึ่งพระเจ้าอธิบายอนันตนัยต่างๆให้ความหมายกายเวทนาจิตกับผู้รู้กับจิตถ้าผู้ใดมีสติกำกับจิตควบคุมความคิดเอาไว้ได้ให้รู้อยู่เฉยๆผู้นั้นย่อมวางจิตให้เป็นกลางได้กายเวทนาจิตธรรมคือสภาวะทั้งหลายที่เกิดขึ้นกระทบกระทั่งมีโลกธรรมแปดเป็นต้นสุขมั่งทุกข์มั่งเป็นธรรมดาได้มาได้เสียไปเป็นธรรมดาสรรเสริญและดินทาก็เป็นธรรมดานะได้ยศเสื่อมยศก็เป็นธรรมดาผู้ใดตั้งจิตเป็นกลางได้ไม่อาจสามารถบั่นไหวโลกธรรมกระทบแล้วไม่บั่นไหวจริงๆเป็นอธิบายปัจจติฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าวรห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปดเขียนใส่แผ่นทองคำแผ่นบักใหญ่เหมือนเด้เขียนใส่แผ่นทองคำเพราะว่ามันหักมูพวกอีกยุประเทศหนึ่งเวละอยู่ต่างเมืองต่างเป็นเมืองติดไกลแต่ก็เป็นมูที่บ่เคยเห็นหน้ากันพอแต่พอก็พอเป็นเชี่ยวกันอยู่แล้วพอก็พอบัดนี้ลูกมากก็เลยผูกเชี่ยวกันไว้ผูกมิตรกันไว้งานวันเกิดฉลองวันเกิดของพระเจ้าพิมพิสารทรงท่องคำทรงบรรณาการต่างๆมาเป็นของขวัญวันเกิดแต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบันเป็นเอาธรรมะมีคุณค่าที่สุดพันจดการเลือกเลยไล่ฝีประหัตตนเองจดในโพธิปักขิยธรรม37อย่างและอธิบายพ่อเป็นสังเขปพ่อเข้าใจหนักเป็นสังเขปพอดีเอาใส่เลือไปพระเจ้าพิมพิสารบ่ได้ไปเองแต่ว่าให้พวกเสนาอมาตย์ทั้งหลายไปใส่เรือขามน้ำผ่านทะเลไปมูเซียวที่อยู่ฝั่งโน้นออกมาตอนรับโดยตนเองแผ่นทองคำนั่นแผ่นที่จดระลึกบันทึกคำสอนพุทธเจ้านั่นเกิดแสดงปาฏิหาริย์เกิดฉัพพนรังสีขึ้นเพื่อจะให้มีจุดเด่นในความถึงอัศจรรย์เกิดความอัศจรรย์ฉัพพนรังสีสว่างจ้ามาเลยเจ้าผู้เป็นกษัตริย์ที่ในเมืองลงมากตอนรับเรือเองน้ำสูงเพียงข้อนั่นแหละตอนรับถือเอาแผ่นตัวนี้แผ่นจารึกบันทึกคำสอนพระพุทธเจ้าขึ้นไปโดยตนเองแล้วก็นำไปศึกษาแล้วเกิดความศรัทธาที่มีกำลังเดินทางมูมากกับมูคณะมันกับมูคณะในเสนาอมาตย์ทั้งหลายมาถึงฟังธรรมพระพุทธเจ้าบทเดียวสัพเพธรรมานารังอภินิเวสายะคนศึกษามาแล้วเพียงแต่ว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งจุดประกายขึ้นต่อยอดให้นิดหน่อยเท่านั้นเองบรรลุอรหันต์ก่อนมูอีกมูคือพระเจ้าพิมพิสารนั่นสั้นละก็เรียกว่าธรรมะนี่แหละเป็นของที่มีค่าสูงสุดแต่ว่าธรรมะก็บ่เข้าใจอีกหนทางแห่งการปฏิบัติตัวเองเพื่อความหลุดพ้นออกจากการเวียนว่ายตายเกิดมีค่าสูงสุดสั้นแหละเลยลาหมูลาพวกไปศาสตร์นี้เป็นศาสตร์สุดท้ายของเราเด้อหมูนะสั้นแหละถึงว่าให้เอาธรรมะให้กันบนนี้ยังมีค่ากว่านี้อีกหรอกอันอื่นปัจจัยต้องอาศัยกับซอยเหลือกันไปเท่าที่นี่แนะนำทุกคนที่ดูแลพ่อแม่ป่วยหรือญาติป่วยก็ตามพยายามเอาธรรมะนั่นแหละยัดเยียดให้รถถ้าคนมีอยู่แล้วทันดีสบายคือยายของแท็กซี่ยายตู่ยายแท็กซี่แล้วนอนฟังธรรมสบายอยู่นอนฟังบักแท็กซี่มันก็แช่ออกมาเดี๋ยวเขากระเบิงอยู่เนาะคือแต่เขาเห็นปุ๊บวูบก็มาสู่ความรู้สึกเขาได้เลยว่ายายนี่บ่ตกต่ำแน่นอนเลยจะว่าบอกแท็กซี่เมื่อเอากระดูกยายไม่กูเบิงน้ำเด้อมันว่าขับว่าสันแต่ว่ายายทั้งตายเด้ยายพอท่านได้ตายตอนว่าอันนั้นนะแล้วก็มันก็ไล่โทรมาบอกว่าสิมาหาป่วยไปเผางานยายตูยายอย่างนี้แหละนั่นแล้วขณะพังตายมันก็สัมผัสเข้ามาตรงนี้ปั๊บทันทีเลยเกิดความปลื้มยิ้มเอิบปิติชาพระพุทโธปราโมทย์เกิดขึ้นทันทีเลยโอ้ยายอันนี้ไปดีแน่สั้นแล้ว
เล่าทุนเดิมของเขาเจ้ามีอยู่แล้วทุนเดิมการให้ท่านการรักษาศีลบรรพะของเขาเจ้าก็มีอยู่แล้วแล้วว่าการเป็นงานเป็นหยังที่เป็นบุญเป็นกุศลฝากเอาไปว่าไหนเราก็ฝากเป็นคนมีน้ำใจแบ่งปันขนมนมน้อยกับเด็กเล็กเด็กน้อยหรือของอยู่ของกินนี่มันเบิ่งใบกะพี่ละบ่เป็นคนใจให้เป็นคนใจดีแม่มันมีพื้นฐานอยู่ฟังทำเพิ่มเติมกันไปนิดหน่อยหนึ่งได้ละไปเลยได้นั่นบ่มาอีกนะสั่นแหละ